ดาบเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ใกล้ชิดเราเป็นอาวุธสุดท้ายที่เราจะอยู่กับมันสำคัญที่สุดเพื่อรักษาชีวิตหรือเอาชีวิตเขาในความเชื่อในแบบโบราณเนี่ยการที่ทำอะไรสักอย่างที่มันมีกำลังเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะด้านสว่างจะสว่างมากเท่าไหร่เนี่ยความมืดก็ต้องมืดมากเท่านั้นนั้นการที่จะต้องประสานเอาระหว่างความมืดกับสว่างเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องใช้กระบวนการทางพิธีกรรมถามว่านิยมใช้ไหมมันเป็นของสุดท้ายที่รักษาชีวิตแล้วก็จะฆ่าชีวิตเขาส่วนใหญ่เนี่ยในสงครามมันไม่ได้เหมือนในหนังมาเท่มาคนเดียวแม่งตีหมดทั้งกองทัพเขาจะไล่อาวุธยาวลงมาคือทุกคนไม่อยากตายครับเพราะนั้นอาวุธจึงมีหลากหลายไงแต่มันคือของที่อยู่สุดท้ายแหละที่เมื่อโจรตัวสำคัญที่สุดเพื่อรักษาชีวิตหรือเอาชีวิตเขามันเลยเป็นของที่สำคัญคือมันดาบเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ใกล้ชิดเราเป็นอาวุธสุดท้ายที่เราจะอยู่กับมันดังนั้นเนี่ยความสำคัญจึงเกิดขึ้นมันก็เหมือนของที่อยากให้มีความวิเศษดังนั้นไม่ว่าคติทั่วโลกต่างๆเนี่ยเขาก็เลยให้สัญลักษณ์ของเนี่ยเพราะมันใกล้ชิดเรามีค่าจึงใส่ทุกอย่างที่ทำอะไรได้ให้ดาบเนี่ยดูวิเศษแต่ละคติความเชื่อแต่ละภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นยุคกลางยุโรปต่างๆเห็นไหมมันมีประวัติเรื่องของดาบญี่ปุ่นก็มีดาบวิเศษมีอาหรับมีอินเดียมีบ้านเราก็มีในดาบที่คนไทยรู้จักเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าดาบฟ้าฟื้นนะครับถึงแม้จะอยู่ในรูปของวรรณกรรมนะครับคุณช้างคุณแผนเนี่ยแต่ก็มีความส่อเข้านะครับหรือเข้าโครงของความเป็นไปได้นะครับว่าดาบเล่มนี้เนี่ยน่าจะมีจริงแล้วก็ตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับก็จะมีตำนานนะเราบอกตำนานที่สอดคล้องเช่นตกไปในสมัยของสมเด็จพระพันวษานะครับหรือตกไปสู่สมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะครับแล้วก็ถ่ายทอดลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นดาบที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับว่ามีเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แม้กระทั่งขั้นตอนในการสร้างขึ้นนะครับแล้วคนไทยก็จะรู้จักค่อนข้างจะมากนะครับส่วนดาบที่มาไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเช่นพระแสงคาบค่ายนะครับของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็เป็นดาบที่เกี่ยวข้องกับพระราชวงศ์ศาวดารนะครับทีนี้เนี่ยเพียงแต่ว่าดาบหลายเล่มก็ยังมีความเป็นปริศนาอย่างเช่นพระแสงคาบค่ายเนี่ยเป็นพระแสงที่ถ้าเล่าอย่างตำนานก็คือทรงใช้พระโอษฐ์เนี่ยคาบแล้วก็กัดแน่นนะฮะพอทนกัดแน่นจนเป็นรอยดาบเนี่ยปีนขึ้นป้นค่ายพม่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าในโลกของการวิเคราะห์แล้วก็อาจจะหมายถึงพระแสงสำคัญหรือพระแสงที่เป็นสิริมงคลคาบนี่คือช่วงเวลาของการบัญชาการในการปีนค่ายนั้นพระแสงองค์นี้อาจจะหมายถึงพระแสงในการบัญชาการให้บุกกรูนขึ้นปีนค่ายนะครับอันนี้ก็เป็นพระแสงที่รู้จักนะครับพระแสงใจเพชรนะครับก็เป็นที่รู้จักนะฮะหมายถึงเป็นพระแสงทรงนะครับของกษัตริย์ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์นะครับพระแสงฝักทองเกลี้ยงนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าแล้วก็สอดคล้องกับพระจริยวัตรของรัชกาลที่1พระพุทธยอดฟ้าว่าเป็นพระแสงดาบที่พระองค์นั้นเนี่ยทรงตีขึ้นนะครับด้วยพระองค์เองแล้วก็ตกทอดออกมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับก็ถือเป็นพระแสงสำคัญนะครับหรือพระแสงในระดับแม่ทัพในกองขุนพลเช่นดาบของพญาเจ่งนะครับโคชเสนีนะครับก็คือแม่กองพม่าในยุคนั้นเนี่ยในการใช้บัญชาการชื่อว่าดาบพลูนะครับเวลาที่ท่านนำทัพเนี่ยแล้วเวลาที่จะเข้าตีฆ่าศึกศัตรูเนี่ยก็จะใช้ดาบเนี่ยยกขึ้นแล้วก็เรียกว่าพลูนะครับก็คือเรียกชื่อดาบคำว่าพลูเนี่ยหมายถึงแปลว่ายักษ์ในภาษามอญนะครับหมายถึงอาจจะหมายถึงจิตใจที่เหมือนยักษ์หรือความดุดันของดาบเล่มนี้นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่เป็นดาบประจำตระกูลหรือดาบที่ทุกคนสามารถเห็นได้ด้วยตาเนี่ยในพิพิธภัณฑ์สายชาติพระนครที่กรุงเทพเนี่ยก็คือดาบของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาซึ่งครบถ้วนทั้ง3เล่มตั้งแต่ดาบที่ใช้หรือดาบที่ได้รับพระราชทานเป็นดาบอัยสิทธิ์นะครับอันนี้ก็คือดาบส่วนหนึ่งของดาบที่เป็นที่รู้จักและสามารถที่จะเห็นได้จากภาพหรือเห็นได้จากในพิพิธภัณฑ์ครับดาบชั้นสูงระดับทั่วไปหนึ่งก็คือรูปลักษณ์วัสดุศิลปะที่ใส่เนี่ยหลักๆง่ายๆอย่างถ้า
ยกตัวอย่างก็เหมือนดาบล้านนาเป็นดาบของบุคคลทั่วไปที่ใช้ในวัฒนธรรมเขาเนี่ยก็จะเป็นดาบง่ายๆที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างหรือป้องกันตัวก็จะเข้าหวายเข้าด้ามไผ่บ้องไผ่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยดูง่ายแต่ถ้าเป็นเรื่องของชั้นยศผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็จะประดับด้วยโลหะชั้นดีอะไรพวกนี้ครับมันก็จะเห็นด้วยรูปลักษณ์เนี่ยด้วยตาเรามองง่ายจริงๆบอกถ้าเกิดตีดาบเนี่ยมันก็ต้องคงใช้เหล็กเนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าที่มาของแหล่งโลหะเหล่านั้นนะครับเช่นโลหะนี้เนี่ยนะฮะหรือเหล็กชนิดนี้มาจากยอดพระมหาธาตุเจดีย์นะครับเหล็กนี้เนี่ยมาจากตะปูตอกลงศพผี7 ป่าช้าเป็นเหล็กขนันผีพายนะครับก็คือเหล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นอาถรรพ์ทีนี้มันก็จะมีทั้งเหล็กที่1แหละก็เชิงบวกเช่นเหล็กที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยหรือความเป็นสิริมงคลก็กลุ่มหนึ่งกับเหล็กที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นอัปมงคลเช่นผีเช่นเกี่ยวความตายเกี่ยวกับเหล็กที่มันมาจากที่มันดูเหมือนกับคุมเครือไม่บริสุทธิ์เช่นมันอาจจะเป็นเหล็กโซ่ตัวที่เคยรัดนักโทษมาก่อนอันนั้นก็คือในส่วนลบด้านมืดนะครับเมื่อในความเชื่อในแบบโบราณเนี่ยการที่ทำอะไรสักอย่างที่มันมีกำลังเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะด้านสว่างมันต้องด้านสว่างจะสว่างมากเท่าไหร่เนี่ยความมืดก็ต้องมืดมากเท่านั้นนั้นการที่จะต้องประสานเอาระหว่างความมืดกับสว่างเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องใช้กระบวนการทางพิธีกรรมนะครับเพื่อทำให้2 อย่างนี้ประสานและอยู่ด้วยกันได้นะครับเรื่องของการหาเหล็กยากเนี่ยมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่อย่าลืมว่าขอบเขตของการกำหนดซึ่งมวลสารเหล่านี้เนี่ยยิ่งทำให้มันยากขึ้นอีกซึ่งมันก็ถ้าเรานึกถึงอย่างความสอดคล้องความจริงมันก็ไม่น่าจะต้องทำอย่างนั้นถูกไหมครับเหล็กก็คือเหล็กอะนะฮะแต่การที่เขากำหนดสิ่งเหล่านี้ว่าต้องเอาเหล็กยอดพระธาตุนะฮะเอาเหล็กที่เป็นพระแสงหักเอาเหล็กที่มาจากคนถือศีลนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดการกำหนดจิตของการทำงานและมันทำให้เกิดวาระถึงความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีความสำคัญการที่ทำให้สิ่งนี้รู้สึกว่ามีความสำคัญและพิเศษเนี่ยมันเกิดสมาธินะฮะคือนี่คือหลักพื้นฐานเลยมันเกิดสมาธิทั้งแก่นายช่างผู้ทำทั้งแก่คนร่วมพิธีกรรมทั้งต่อเจ้าของดาบเล่มนั้นรู้สึกถึงการระลึกถึงสิ่งนี้เป็นของพิเศษตลอดเวลานั้นอย่างนี้เนี่ยมันคือถามว่ามันเป็นไสยศาสตร์ก็คือไสยศาสตร์แต่มันก็เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตเหมือนกันก็คือการที่คนนั้นเนี่ยมีสมาธิอันเข้มข้นกับวัตถุสักอย่างนี้เขามีความเชื่ออย่างลึกสิ่งนั้นมันพิเศษมีคุณพิเศษซึ่งก็มีการทดลองทฤษฎีแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยที่เชื่อในเรื่องของพลังอำนาจของจิตนะครับผมเข้าใจว่าถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ยคือเรื่องของดาบฟ้าฟื้นเนี่ยคงเป็นสูตรหนึ่งนะฮะหรือเป็นตัวแทนหนึ่งที่สะท้อนถึงภาพของอาวุธร่วมสมัยเล่มอื่นๆนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดถ้าเราจะวิเคราะห์ว่าดาบเล่มนี้ผสมด้วยอะไรเนี่ยมันคงต้องเป็นกระบวนการทางโลหะวิทยานะครับหรือทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แต่ขั้นสมมติฐานเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าดาบเล่มหนึ่งเนี่ยอยู่ในยุคสมัยที่มีเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็เป็นไปโดยขนบธรรมเนียมในการสร้างอยู่แล้วนะครับการชำระล้างอาวุธเนี่ยนะฮะก็คือการทำให้อาวุธนั้นเนี่ยเกิดความบริสุทธิ์นะครับคำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นการล้างความชั่วร้ายนะครับล้างการสาปแช่งจากฝ่ายคนที่ไปถูกฆ่าถูกกระทำนะครับหรือกระทั่งทำให้ดาบเล่มนี้มีความเป็นสิริมงคลเพิ่มยิ่งขึ้นนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในวัฒนธรรมหรือธรรมเนียมขนบการรบเนี่ยก่อนเริ่มศึกเนี่ยก่อนเกิดศึกสงครามเนี่ยก็มีการปลุกเสกสิ่งเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาเพื่อใช้นะครับมีการปฏิกรรมคาถาในการออกศึกนักรบสมัยโบราณเนี่ยถ้าหน้าศึกจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าเข้าสู่รูปขบวนรบแล้วเนี่ยเมื่อตั้งทัพแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องประกรรมคาถาก่อนชักดาบเลยว่าขอให้มันสำเร็จภารกิจนี้อย่าได้มีอันตรายใดนะฮะตนเองนั้นเนี่ยออกไปรบเพื่อปกป้องพระศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้เป็นหลักสากลของเกือบ
เกือบทุกชาติในเผ่าพันธุ์นักรบนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเสร็จภารกิจหน้าที่แล้วเนี่ยผู้ที่มีชีวิตรอดนั้นเนี่ยจะต้องนึกถึงสิ่งเหล่านี้นะครับนึกถึงในการที่จะชำระล้างร่างกายเหมือนคนที่เปรียบเหมือนคนทำงานหนักเนี่ยผ่านสิ่งปฏิกูลสกปรกเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายนั้นดาบก็ต้องทำพิธีเหล่านี้ด้วยเช่นกันอันนี้ขั้นต้นเนี่ยทำเองอยู่แล้วนะครับทำเองในเช่นอาจจะกล่าวคาถาบทหนึ่งแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับหรือเมื่อเสร็จพิธีแล้วเนี่ยเรียกว่าในรูปของกองทัพเนี่ยก็อาจจะต้องมีการรวบรวมอาวุธเหล่านี้ทำพิธีกรรมและต้องนึกถึงด้วยว่าอาวุธจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นของพวกทหารหลวงหรือทหารที่เกณฑ์ทัพอาจจะเป็นไพร่เร็วเนี่ยตำแหน่งไพร่เร็วเนี่ยก็ใช้อาวุธหลวงในการเข้าทำสงครามเมื่อเสร็จศึกก็ต้องคืนอาวุธเหล่านี้ดังนั้นอาวุธเหล่านี้เมื่อเข้าไปเก็บในพระบรมมหาราชวังก็ดีหรือในค่ายหรือในจวนของแม่ทัพเนี่ยอาวุธเหล่านี้ต้องมีการใช้มนต์พิธีในการทำความสะอาดให้เกิดความเป็นมงคลไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับผู้ครอบครองการกระทำใดๆก็แล้วแต่ในวัฒนธรรมบ้านเรานะฮะในเมืองไทยเนี่ยการดึงเอาเรื่องของฤกษ์เนี่ยในเรื่องของเวลาช่วงเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจะต้องทำเสมือนหนึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นนะฮะมันทำให้เกิดขึ้นนั้นช่วงเวลาที่ดีในการทำเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องดูก่อนสำคัญมากนะฮะมันก็สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เฉพาะในอดีตนะฮะมันก็ยังผลมาถึงปัจจุบันด้วยนะฮะเช่นธรรมเนียมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องของการตีช่วงคืนอันนี้เหมาะสมมากเพราะอันนี้เป็นเรื่องของภูมิปัญญาแล้วเพราะว่ามันการที่เราจะเห็นเหล็กหรือการชุบแข็งเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยเห็นชัดที่สุดนะครับเพราะต้องเหล็กต้องแดงสีต่างๆอุณหภูมิต้องได้นะครับอันนี้ก็เหมาะสมนะครับในการตีกลางคืนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเลิกเวลากลางคืนเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงของเป็นเรื่องของการกำเนิดนะครับหมายถึงว่าคือดาบเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่เรื่องของการตีนะครับจะตีดาบเล่มนี้ขึ้นนะครับลงค้อนแรกกี่โมงกี่ยามกระทั่งเลิกของการชุบนี่หมายถึงว่าเสร็จสิ้นช่วงเวลาของดาบเล่มนี้แล้วก็คือการชุบแข็งนะครับซึ่งต้องดูทั้งสองเลิกเนี่ยนะครับในสมัยโบราณขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อดาบเสร็จแล้วเนี่ยยังมีเลิกพิเศษอื่นๆเช่นในวันที่เกิดสุริยุปราคาหรือว่าในวันที่เกิดจันทคราสหรือว่าในวันที่เกิดอะไรที่เกี่ยวกับท้องฟ้าดวงดาวทั้งหลายเนี่ยก็มีการมาทำให้ดาบเล่มนั้นเนี่ยเกิดคุณสมบัติพิเศษอีกเช่นอาจจะมีบางกลุ่มความเชื่อว่าจะต้องเอาดาบเนี่ยมาทำให้เกิดตำหนิด้วยการตัดปลายดาบด้วยการเอาคมดาบอีกเล่มหนึ่งฟันให้ดาบเล่มนั้นมีริ้วรอยขึ้นในวันที่เกิดสุริยุปราคานะครับก็จะทำให้เกิดดาบเล่มนั้นเนี่ยมีฤทธิ์มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อในขั้นลึกเลยนะครับรายละเอียดเยอะมากดาบเนี่ยเมื่อผสมอย่างดีแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นเลยจะต้องไปตีอะไรลงไปนะฮะอาจจะมีบ้างเหมือนกันแต่อาจจะหาได้ยากเช่นการที่เราเรียกว่าเทคนิคการจานก็คือการใช้เหล็กแหลมเนี่ยจานลงไปบนใบดาบเพื่อกำหนดอักขระใช่ไหมครับแต่นานๆเข้าอาจจะหายไปหรือขณะเดียวกันก็มีการใช้เครื่องหมายตีลงไปเลยนี่ก็เท่าที่มีการค้นคว้าเนี่ยการทำเครื่องหมายบนใบดาบเนี่ยก็มีปรากฏอย่างน้อยๆก็สมัยอยุธยาแต่ก็ไม่รับความนิยมอะไรนะฮะก็การตีสัญลักษณ์บนใบดาบเนี่ยสมัยโบราณก็อาจจะทำเป็นรูปเหมือนธรรมจักรนะฮะเหมือนธรรมจักรบางคนก็เป็นเหมือนรูปดาวซึ่งล้วนแต่เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายอันเป็นสวัสดิกะทั้งสิ้นนะฮะดวงอาทิตย์อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นสวัสดิกะรูปแบบหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่แทบจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปทำบนใบดาบเราจึงพบได้น้อยเพราะว่าดาบหนึ่งเล่มนั้นเนี่ยมีรูปแบบของสัญลักษณ์อันเป็นมงคลอยู่แล้วนะครับก็คือต้องแต่ด้ามต้องแต่ตัวจับฝักอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยการปรากฏของสัญลักษณ์บนมงคลบนใบดาบเนี่ยมันถึงไม่จำเป็นต้องไปสร้างสัญลักษณ์อื่นอีกทีหนึ่งก็เพราะผู้ถือครองมีตำแหน่งสำคัญในแต่ละเรื่องที่ท่านทั้งหลายได้ไปทำเพื่อการรบเพื่อการขยายอำนาจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าดาบมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งแต่สุดท้ายคนอะไรเป็นคนสร้างมันและคนเป็นผู้ใช้ดังนั้นดาบจึงทำตามผู้ที่ถือครอง
ดังนั้นดาบที่ดีดาบที่มีชื่อก็เพราะว่าผู้ถือครองเป็นหลักมันก็เลยเป็นการประสานกันทั้งสองส่วนทุกวันนี้มีคนที่ให้ความสนใจเนี่ยเยอะขึ้นมากๆก็ถือว่าวิกฤตในอดีตที่บอกว่าไม่มีคนศึกษาเนี่ยหายไปแล้วนะฮะก็คือว่ามันผ่านแล้วมันคนอยากจะรู้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับแต่วิกฤตจริงๆเกิดขึ้นอีกแบบนึงคือว่าวิกฤตของข้อมูลวิกฤตของเนื้อหาเนี่ยเมื่อคนอยากจะศึกษามันเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเกิดวิกฤตคือไม่รู้ว่าจะเริ่มจากกระบวนการอะไรดีมันอยู่ตรงไหนข้อมูลอยู่ตรงไหนหนังสือเป็นแบบไหนการศึกษาจะทำอย่างไรดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิกฤตบนสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นวิกฤตได้ใช่ไหมครับมันซ้อนกันอยู่แต่ว่าก็ทุกอย่างเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ดีมากเพราะว่าคนใช้ความถนัดของแต่ละคนเนี่ยในการศึกษาเช่นคนนี้อาจจะถนัดทางด้านของศิลปกรรมก็ใช้ศิลปกรรมในการศึกษาถอดรูปแบบนะครับคนหนึ่งอาจจะถนัดทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ใช้หลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาศึกษาคนหนึ่งอาจจะชอบศึกษาทางด้านสังคมศาสตร์ก็เอาเรื่องของประวัติศาสตร์ผู้คนมารวมนั้นตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นยุคทองของการศึกษาที่ว่าทุกคนใช้ความคิดที่ตนเองถนัดเนี่ยเข้ามาจับในสิ่งเดียวกันคือหนึ่งแหละถ้าเรามองเครื่องอาวุธเนี่ยเป็นเรื่องของภูมิปัญญาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่คนในยุคหนึ่งเนี่ยใช้แล้วเขามีความตกผลึกหรือเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งและว่าเขาสามารถที่จะทำดาบให้คมทำดาบให้มีประสิทธิภาพในการตัดฟันน้ำหนักเหมาะสมต่างๆเนี่ยครบถ้วนคนเนี่ยเวลาถืออาวุธเนี่ยฝึกซ้อมฝึกหัดมันเท่ากันคุณสมบัติของอาวุธเท่ากันที่เหลือก็คือคุณสมบัติของจิตใจและความห้าวหาญฮึกเหิมนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้องถูกปลุกขึ้นระดมจิตใจขึ้นเนี่ยนะฮะจากการใช้กระบวนการทางไสยศาสตร์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะบอกว่ามันเกิดขึ้นเองก็อาจจะไม่ได้สักทีเดียวเพราะจริงๆแล้วมันก็มีแตกต่างสาขาไปเช่นตั้งแต่ความเชื่อในศาสนาที่ตนเองนับถือความเชื่อในลัทธิเช่นผีหรือความเชื่อในท้องถิ่นเองหรือลึกซึ้งแบบนั้นก็คือเป็นเรื่องของการมีเรื่องของมนต์คาถาที่เกิดจากการผสมผสานหลากหลายขึ้นมานะครับเพื่อบอกว่าเพื่อสร้างขวัญแล้วก็ตัดฟันซึ่งความกลัวเกรงกับอีกฝ่ายตรงข้ามนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องอาวุธเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการประหัตประหารชีวิตกันอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยมันถูกนำไปใช้ในเรื่องของเชิงไสยศาสตร์เรื่องของการเดินทางก็ให้เกิดความเป็นสิริมงคลป้องกันพูดผีปีศาจนั้นในเรื่องอาวุธเนี่ยมันจึงไม่ใช่มิติของเพียงแค่ใช้ในการต่อสู้มันจึงเป็นมิติที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะฮะนั้นไสยศาสตร์จึงเป็นตัวเชื่อมระหว่างมิติของการใช้งานกับมิติทางจิตวิญญาณเนี่ยมันเจอกันนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ